สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้ติดตามเพจบ้านพักรุ่งเรืองพูลวิลล่าทุกคนเลยนะคะวันนี้แอดมินเข้ามาตรวจความเรียบร้อยแล้วก็เตรียมบ้านที่จะรอรับลูกค้าที่จะเข้าพักวันพรุ่งนี้เนาะก็เลยถือโอกาสค่ะมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆริมสระว่ายน้ำแล้วก็โซนกิจกรรมด้านนอกของบ้านพักรุ่งเรืองพูลวิลล่ามาให้เพื่อนๆชมกันนะคะนี่เลยจ้าสระน้ำของเรานะคะก็จะเป็นระบบ Overflow นะคะระบบน้ำล้นเนาะหลังจากทำความสะอาดแล้วเปลี่ยนน้ำแล้วมันใสมากๆเลยทุกคนดูสิน่าเล่นมากๆเลยค่ะ